เนี่ยมันพ่นตรงประเก็บของตู้เฉยตัวหัวเนี่ยก็ไปแบบใกล้ๆหน่อยไม่เกินที่นิ้วก็หลักการง่ายที่แบบใกล้ๆแบบที่สุดแต่ว่าไอ้ตัวแปรงห้ามสัมผัสแล้วก็พ่นแบบไปช้าๆ1 ไม้บรรทัดเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ10 วินาทีก็คือ1ให้แบบความร้อนเนี่ยมันแบบสม่ำเสมอถ้าเกิดเราพ่นแบบรวดเดียวเนี้ยมันจะแบบขาดเสียไงความร้อนจะไม่ได้แต่ถ้าเกิดเจอจุดไหนที่แบบว่าเป็นที่เราสงสัยเจอขี้เยอะๆเนี่ยเพราะว่าการที่เราเจอขี้เยอะๆมันก็จะเจอไข่ด้วยให้พ่นนานๆไม่ต้องพ่นทั้งเตียงเฉพาะตะเข็บเฉยๆทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง